ท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสัมมนาในครั้งนี้ดิฉันพักราภูมิลาค่ะดิฉันรุณภาศรีหาผลเจ้าหน้าที่สหกรณ์ค่ะยินดีต้อนรับค่ะค่ะงานนี้จะยังเริ่มขึ้นไม่ได้นะคะหากขาดบุคคลสำคัญของงานไปขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์นายแพทย์วิโรจน์จงกลวัฒนาประธานคณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยมหิดลจำกัดจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกราบเรียนทุกคนยืนพร้อมกันนะคะเจ้าหน้าที่ที่เคารพครับตลอดพัฒนาการที่ผ่านมาสหกรณ์ออมทรัพย์เจริญรุ่งเรืองมาตลอดนั้นปัจจัยที่สำคัญประการหนึ่งก็คือการได้รับความร่วมมือครับดังนั้นในวันนี้เราจึงจัดสัมมนาในครั้งนี้ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์หนึ่งเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกรรมการบุคลากรทางการเงินงานประชาสัมพันธ์และเจ้าหน้าที่สหกรณ์ 2. เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจการบริหารจัดการสหกรณ์ 3. เพื่อสร้างความมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับผู้เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ประกอบด้วยคณะกรรมการ 12 ท่านบุคลากร 93 ท่านเจ้าหน้าที่ 24 ท่านนะครับจะจัดอบรมการจัดสัมมนาในครั้งนี้จะบรรลุตามวัตถุประสงค์ไม่ได้ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากบุคลากรของมหาวิทยาลัยคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สหกรณ์อาจารย์นายแพทย์วิโรจน์จงกลวัฒนาประธานกรรมการกล่าวเปิดสัมมนาและบรรยายข้อคิดอันจะเป็นประโยชน์ต่อไปของข่าวเด่นเช่นครับหนึ่งจะคุ้นเคยกับผมอยู่บ้างนะครับเพราะผมเคยเป็นผู้ช่วยคณะบดีกษาเมื่อนานมาแล้วตอนยังหนุ่มๆอยู่นะครับก็กล่าวสวัสดีเราครั้งหนึ่งนะครับคุณวิชัยพูดถูกอย่างอยู่ข้อหนึ่งว่าสหกรณ์ที่เราโตมาได้ทุกวันนี้นะครับต้องอาศัยบุคลากรแบบพวกเราเนี่ยอย่างมากถามว่าตรงไหนสำคัญไหมซึ่งเนื้อหาจากเราพูดว่ามันสำคัญยังไงนะครับส่วนหนึ่งที่เขาแย่งกันอยู่ทุกวันนี้นะฮะเขาแย่งอะไรกันทราบไหมครับไม่ว่าจะเป็นออมสินไม่ว่าจะเป็นอาคารสงเคราะห์คือแย่งกันว่าใครจะหักเงินเดือนลูกหนี้ได้ก่อนนี่คือสิ่งที่แย่งกันนะครับงั้นในความเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยมันมีกฎหมายคุ้มครองมันอยู่ว่าการไฟเรื่องกฎหมายอันนี้เพราะว่าเราก็มีลูกบุคลากรเราก็เป็นลูกหนี้ออมสินด้วยนะครับนั้นเข้าใจว่าการสัมมนาในวันนี้เนี่ยมีจุดสมที่ผมอยากคือเล่าเรื่องสหกรณ์ให้พวกเราฟังทั้งบุคลากรเก่าบุคลากรใหม่ถึงแม้พวกเราจะรู้เรื่องสหกรณ์มาส่วนหนึ่งละแต่อยากเล่าว่าตอนนี้เราเป็นยังไงสหกรณ์เราเป็นยังไงใกล้เจ๊งหรือยังเริ่มสนใจแล้วแล้วก็เป็นยังไงนักสาธารณสหกรณ์เราเป็นยังไงมีเงินหายไปกับของจังด้วยจำนวนครั้งนะครับขอบคุณพวกเราที่ช่วยทำหน้าที่ดูแลแทนเราด้วยนะความใกล้ชิดต่อสมาชิกที่พวกเราจะสูงกว่าสหกรณ์ได้ซ้ำไปนะครับแล้วก็นี่เป็นการจัดมีตติ้งที่ขอบคุณซึ่งเราจะจัดทุกปีนะครับเราจัดทุกปีนะฮะแล้วก็เงินที่จัดเนี่ยเป็นเงินพวกท่านไม่ใช่เงินผมนะครับเป็นเงินสหกรณ์มัน700,000 บาท400,000เรื่องไม่น้อยจังเลยครั้งนี้ไม่ใช่เงินประมาณ400,000 บาทนะครับ400,000 บาทนะครับที่จัดให้พวกเราครั้งนี้นะครับคือในส่วนกรรมการเองในส่วนพวกเราเองก็ยังต้องบอกว่านี่ไม่ใช่เงินผมนี่ไม่ใช่เงินกรรมการที่จะเป็นเงินทุกท่านนะครับก็คงจะเกิดผมว่าพวกเราเคยไปแล้วแหละนะฮะสุดท้ายก็นั่งแช่อยู่ในห้องแต่โรงแรมถูกไหม
สระว่ายน้ำก็ไม่ได้ลงชายทะเลก็ไม่ได้เดินนะครับผมอยากเราสาเจ้าอยากเห็นพวกเราใส่วันพีซทูพีซลงไปในสระน้ำบ้างนะครับใช้สระน้ำให้เป็นประโยชน์เดินชายหาดนะครับใส่ผมสวยๆถ่ายรูปขึ้น Facebook นะครับคือการมาใช้ฟาซิลิตี้โรงแรมแบบนี้ก็อยากจะพรุ่งนี้คุณจะได้ไม่เป็นไรนะครับครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับก็ในฐานะประธานนะครับก็ขอเปิดการสัมมนาหวังว่าการสัมมนาครั้งนี้พวกเราคงได้ประโยชน์นะครับหัวข้อกินอะไรไกลโรคนะเดี๋ยวตอนบ่ายจะมีท่านวิทยากรมาพูดนะกินยังไงไม่ให้ไกลโรคผมรู้อย่างเดียวคือไม่ต้องกินนะครับเพราะยิ่งกินยิ่งอ้วนนะฮะขอให้พวกเราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้มีความสุขนะครับทั้งกายมีความสุขทั้งใจนะครับแล้วก็อยู่ในมหิดลนานๆนะจะพึ่งลาจากพวกเราไปไหนนะครับขอเปิดการประชุมแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับก็คงจะพักเที่ยงถ้ามีเวลาเหลือผมคิดว่าคงจะเปิดฟลอร์ให้พวกเราถามได้นะครับแล้วก็พอเที่ยงเราก็คงจะตรงเวลาไปทานอาหารกันนะครับขอเริ่มเลยนะครับเอารูปในหลวงมาขึ้นทุกทีเวลาจะพูดเรื่องสากลพวกเราคงทราบในหลวงเป็นนักสากลนะครับท่านเป็นนักสากลจริงๆนะฮะสากลแปลว่าทำด้วยกันร่วมมือกันทำด้วยกัน200,000ถึงไหม200,000ถ้าเอา10 บาทไม่ถึง200,000เลยเด็กๆไม่ถึง200,000เลยนะฮะถือหุ้นเยอะๆนะครับเราให้ 7% ปลายปีนะฮะคิดดูสิเพราะสมมติพวกเราถือหุ้น200,000กับอาจารย์หมอท่านหนึ่งถือหุ้นตอนนี้มีถึง10 ล้านแล้วนะครับที่เอาถักรายเดือนนะถึง10 ล้านไม่ว่าเขาจะมีเงินหุ้น10 ล้านอีกคนหนึ่งมีเงินหุ้น200,000ทุกคนโหวตเสียงเดียวเท่ากันนะครับนี่คือหลักสากลที่ค่อนข้างเป็นประชาธิปไตยทีเดียวนะครับคนถือหุ้น10 ล้านปลายปีเราเขาได้เงินปันผลเท่าไหร่ทราบคำนวณได้เท่าไหร่ 7% เนี่ย700,000 บาทนะครับ700,000 บาทนะครับตอนนี้เราจะรังเกียจเขามากนะครับเพราะเอากำไรผมออกไปจากทั้งหมดเลยก็แต่นะคนที่อาจารย์แพทย์ที่สะสม15 ท่านเนี่ยเราแบ่งงานกันทำนะครับแบ่งงานกันทำตอนนี้ออกเป็น5 หน่วยงานคืออำนวยการกรรมการเงินกู้กรรมการศึกษาพัฒนาอย่างที่เรามาวันนี้นี่อยู่ในความดูแลของกรรมการชุดนี้นะครับกรรมการสวัสดิการนะครับแล้วก็กรรมการเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับตอนนี้เรายังมีอยู่5 กลุ่มของกรรมการที่แบ่งงานกันไปทำนะครับโครงสร้างเรามีอะไรบ้างเพราะว่าเรารู้นะครับโครงสร้างเรามีประธานเรามีรองประธานเรามีเลขานี่คือโดยตำแหน่งนะครับโดยตำแหน่งแล้วก็มีกรรมการดำเนินการนะครับในเชิงโครงสร้างแนะนำตัวนิดนึงนะฮะกรรมการนี้ก็มานะครับพี่อยู่อะไรที่ศรีราชนะอยู่ฝ่ายพี่เป็นพยาบาลแน่เหรอคือพยาบาลผมไปเห็นทุกทีสวยกว่านี้นะพี่เอา58แล้วกันนะพี่โอเคครับมีกรรมการท่านหนึ่งอาจารย์พิสูจน์นะครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์พิสูจน์อยู่นิติเวชเข้าใจว่าจะมาตอนบ่ายๆนะครับจะมาตอนบ่ายๆท่านตอนนี้ท่านประชุมมหาวิทยาลัยอยู่ที่แถวชะอำนะครับคนต่อไปนะครับเป็นรองประธานกรรมการนะครับเมื่อกี้คุณพงศ์ก็เป็นรองประธานกรรมการนะครับอาจารย์พิสูจน์เป็นรองประธานกรรมการนะครับคนต่อไปที่เป็นรองประธานกรรมการคือศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์วรชัยศิริกุลนิยานนท์นะครับได้อยู่เป็นการเกษตรธุระจากรามานะครับพยาธิแพทย์ที่รามานะครับกรรมการท่านหนึ่งเข้าใจว่าไม่ได้มาวันนี้ติดภารกิจนะคุณสมชายผู้ร่วมอยู่ทางเขตร้อนนะครับเป็นรองประธานกรรมการเหมือนกันนะครับเฮเลนยิกนะครับที่บอกเป็นตำแหน่งนี้คือเราศาสตราจารย์ในแพทยศาสตร์ที่โทรธุรกิจอยู่รามาพวกเราจะคุ้นเคยเด็กเคยทำงานทั้งมหาวิทยาลัยเคยทำงานทั้งที่รามาถูกไหมครับเลขานุการเรานะครับคุณพิมพรรัตนโชติครับเชิญครับท่านนี้เป็นพยาบาลเกษียณแล้วนะฮะเกษียณดูไม่ถึง60เลยนะครับอันนี้มาดูกรรมการบ้างนะครับกรรมการที่จะแนะนำคือเป็นอาจารย์เกษตรครับชีวเคมีนะครับทองศรีราชนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ในแพทย์สนามวิสุทธิศักดิ์ชัยไม่ได้มาในวันนี้นะครับกรรมการคนต่อไปนะครับคุณชุติมาหล่อกิติวันนี้นะครับอยู่ทางโรงพยาบาลศรีราชนะครับเข้าใจว่า3 ท่านนี้เป็นเขตศรีราชนะครับนี่ก็สายรามาเหมือนกันครับคุณเดชชัยผู้เดินใช้อยู่หน่วยอะไรนะวิศวกรรมที่รามานะครับกรรมการท่านหนึ่งนะครับอยู่ทางเขตร้อนนะครับอาจารย์ชัยวัฒน์วงศาไม่ได้มาในวันนี้นะครับพวกเราจะรู้จักท่านนี้ท่านเป็นวิทยากรอยู่แต่งมาเป็นอะไรไม่โดนค่อนข้างเยอะกรรมการท่านหนึ่งนะอยู่ทางสารยานะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ยงยุทธขจรวีระนนท์ครับเชิญครับแล้วทางสารยาคนสุดท้ายนะคือที่นี้อาจารย์ได้ขึ้นมาพูดแล้วคุณเกรียงไกรตั้งสุขเกษมสันต์ครับเป็นประธาน
นั่นคือกรรมการทั้งหมดนะครับนั่นคือกรรมการทั้งหมดงั้นจริงๆในบทบาทเขาด้วยความเป็นสถาบันการเงินด้วยความเป็นอะไรเงี้ยก็จะเป็นเรื่องละเอียดที่เราคงไม่ประกาศโจ้งๆไปนั่นเองแต่ถามว่าเราคงไม่นั่งเฉยๆแล้วปล่อยให้มีทุจริตทำนั่นเองหรอกครับเราก็พยายามใครจะเอาเงินมาฝาก10 ล้านก็โอเคนะครับนี่ฮะนี่เป็นเงินที่เราใช้กับกองทุนนะฮะทุนสาธารณประโยชน์ตอนน้ำท่วมทุกแม้ตอนน้ำท่วมสหกรณ์ใช้เงินไปเท่าไหร่ทราบไหมฮะ50 ล้านบาทน้ำท่วมใหญ่ๆนะปีเท่าไหร่50 ล้านบาทนะครับนะฮะนั้นก็ต้องบอกว่าผมนี่ทั้งปี57เนี่ยเราใช้เงินกับกองทุนพวกนี้จ่ายให้สมาชิกเนี่ยประมาณ700 ล้านหยดออกมานะครับนั้นฝากว่าเป็นสมาชิกกับเรานานๆแล้วฝากถ้าเจอผู้บริหารก็ฝากสื่อสารกับผู้บริหารด้วยนะครับว่าสหกรณ์เนี่ยคุณล้มมันไม่ได้นะเพราะถ้ามันยังมีอยู่คนในไม่โดนมันยังมีความสุขอยู่ทั้งในการมีสหกรณ์นะครับอันนี้คือจ่ายสวัสดิการนะครับนี่คือมูลค่ากองทุนโดยการจ่ายตรงนี้ครับผมพูดผิดนั่นคือมูลค่ากองทุนที่ผมเก็บไว้ทั้งหมด700 ล้านบาทแต่ปีที่แล้วเนี่ยผมใช้เงินกับสมาชิกเนี่ย55 ล้านบาท55 ล้านบาทเป็นกองทุนลงนามผมมีกรรมการอยู่มีเจ้าที่อยู่นะครับผมก็จะตอบไปได้ทุกเรื่องมีคำถามไหมครับอะไรที่ขัดข้องใจเกี่ยวกับสหกรณ์หรือว่าดีแล้วเราทำดีแล้วหนูจะใช้หนี้หมดได้ยังไงมีสมาชิกถามอยู่หลายครั้งว่าหนูจะกู้เงินชาปนกิจศพให้กู้หมดให้กู้ใช้ตอนนี้แล้วตอนนี้หนี้สินครูมันเลยโตเยอะมากเลยเพราะเงินชาปนกิจของครูเนี่ยประมาณ3 ล้านบาทมันผมใช้ว่า2 ล้าน 3 ล้านบาทเขาปล่อยให้กู้หมดนะครับแล้วจริงๆว่าผมได้เชิญนโยบายบอกพวกเราตอนนี้เลยมีสมาชิกที่มีหนี้สินเยอะไงมีหนี้สินจนล้นเพดานของเราละก็เลยจะมองเงินก้อนนี้ที่เขาจะได้ตอนตายแบบเขาจะไม่ให้เหลือให้ลูกหลานเลยอย่างนะฮะประเภทนั้นนะครับแต่ว่าในเชิงนโยบายเนี่ยยังยืนยันแต่จริงไม่เกี่ยวกับผมเกี่ยวกับผมอะแล้วเมื่อเสียชีวิตถ้าผมปล่อยให้กู้คุณจะมีตรงไหนมาใช้หนี้เราซึ่งวงเงินกู้ที่แถมว่าจะนั่นจะเต็มเพดานแล้วก็ต้องบอกว่าเราเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์เราอยากให้สมาชิกออกนะถือเป็นปัจจัยหลักเรื่องกู้ก็เป็นปัจจัยรองนะครับเห็นไหมเศรษฐกิจคนยังไม่แต่งงานเห็นไหมให้นับปีไปปีละ1,000จ่ายไปเมื่อไหร่แต่งงานแล้วหมดได้ท่าทางยากนะท่าทางยากเชิญครับเรียนท่านประธานกรรมการและก็สมาชิกท่านนะคะอันนี้น้องที่ทำงานเนี่ยเขามีบุตรแล้วเคยได้รับสวัสดิการในเรื่องของการศึกษาแต่นี้ก็ติดขัดในเรื่องที่ว่าตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะมีการเลื่อนเพื่อรองรับกับ AAC ในการเปิดเทอมแต่ในเรื่องของเงื่อนไขของสหกรณ์เองเนี่ยยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนในเรื่องของการยื่นเอกสารคือไม่สอดคล้องกันก็อยากจะให้พิจารณาในตรงนี้ด้วยปีนี้ไม่ทันแล้วมั้งเนาะแต่ปีที่ประกาศรับเอกสารไปก็แปลว่าอยากได้เงินเร็วขึ้นหรืออยากได้เงินช้าลงคือคนได้ตามสิทธิ์นะคะในเมื่อว่าการเปิดเทอมของมหาวิทยาลัยเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนสหกรณ์ทุกคนจะปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกันนะคะจริงๆแล้วถึงปีนี้จะไม่ทันก็น่าจะมีการเลื่อนในการรับเอกสารของระดับมหาวิทยาลัยค่ะเข้าใจละสิงหาอันนี้เขายังไม่ได้ลงทะเบียนใบเสร็จเขาก็ยังไม่ได้ประธานเราใช่ไหมอาจารย์จะตอบไหมครับอาจารย์ครับประธานสวัสดีครับสิงหาใช่ไหมครับตอนนี้เราเรื่องให้สิงหาพอไหมไม่รู้สิงหาพอไหมไม่อ่านประกาศนะเรามีประกาศไปอ่านละเอียดนะเราประกาศไม่น้องเข้าไปบอกว่าอย่างนี้เอกสารเนี่ยภายในวันที่10 กรกฎาคมจากวันที่30 มิถุนายนไม่จ้าบอกว่าอย่างนี้เท่าที่เห็นประกาศที่ใบสมัครเขียนว่าผมว่าจริงๆเราต้องตำหนิคนการเรียนกันใบสมัครเขียนว่ายื่นให้เลื่อนให้ถึง10 กรกฎาคมในกรณีที่เอกสารยังไม่พร้อมเห็นใบสมัครเขียนว่างั้นนะฮะแต่ในประกาศอนาวก็จะไม่เป็น30 มิถุนายนอยู่นะฮะไม่มีเขาในประกาศนะในติดบอร์ดงั้นผมว่าถ้าจะเป็น10 กรกฎาคมก็เอาเลยเนาะ10 กรกฎาคมหรือจะ10 กรกฎาคมพอผมไม่รู้พอป่ะไม่รู้เขาจะไม่พอเพราะเขาเปิดสิงหาค่ะเลยคือน่าจะเลื่อนตามของมหาวิทยาลัยที่เขาเปิดปิดกันนะคะน่าจะวันที่เท่าไหร่เสนอมาสิผมไม่รู้ควรจะเป็นวันที่เท่าไหร่สิงหาไม่คือน่าจะน่าจะให้เขาเข้าเรียนแล้วจ่ายเขาแล้วถูกไหมไม่ใช่เหรอครับน่าจะเขาเปิดนะคะเพราะว่าเราจะขอทุนที่ต้องขอผลการเรียนนะคะของ2 เทอมทีนี้เราก็เลื่อนตาม AEC ให้ก็คือ
มันจะเปิดประมาณวันที่2 สิงหาเราก็เลยเลื่อนให้เอกสารเนี่ยวันที่30แต่ถ้าไม่ทันจริงๆเราก็เลื่อนให้เฉพาะพวกเราอะไรนี่คือเป็นวันที่2 กรกฎาคมไม่งั้นมันจะ10 กรกฎาคมเป็น10 กรกฎาคมขอโทษ 10 กรกฎาคมเพราะฉะนั้นเราจะพิจารณาไม่ทันเลยเพราะวันที่20กรกฎาคมนี่เราจะพิจารณาทั้งหมดแล้วค่ะเพราะว่าไม่ทราบจน4 ถึง 5,000 คนเราจะต้องประชุมกันตลอดเลยแล้วเหลือของ AEC เนี่ยที่เราจะอาจจะต้องตามหลังมาอีกทีนะคะเขาตอบให้เราว่าไงคือไม่ใช่เอาไปเสร็จมานะคะมันจะเป็นใบผลการเรียนมันนะคะเหมือนอย่างที่เข้าอนุบาลเนี่ยอนุบาล1เพราะช่วงนั้นพวกนี้ก็จะมาไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากไม่มีผลการเรียนเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็เริ่มตั้งแต่อนุบาล2ที่เอาผลการเรียนมานะคะไม่ทราบถูกหรือเปล่าไม่ทราบถูกหรือเปล่าพูดเลยครับพูดเลยครับ10 กรกฎาคมมีบางคนยื่นไม่ได้ใช่ไหมพี่บอกว่าเปิดสิงหาค่ะแต่ก็อย่างเงี้ยดีว่าไม่ใช่เคสของตัวเองเคสของน้องแต่ใช่โดยหลักการแล้วเราต้องอย่างไม่ควรให้เขาเสียสิทธิ์โดยหลักการแล้วไม่เสียสิทธิ์เลยเพราะว่าเราจะรับไปพิจารณาทำให้คนบางคนยื่นไม่ได้ผมก็คิดว่าถ้าเป็นอย่างจริงนะก็ควรจะปรับเจอใครมีข้อมูลเจอเลยครับไม่ทานหมดไม่ทานหมดเอาฮัลโหลจะมีปัญหาก็คือปริญญาตรีในกรณีของที่ใบเสร็จก็คือว่าของมัธยมที่จบม.6 อะค่ะที่น้องเขาเริ่มขึ้นปริญญาตรีปี1เนี่ยค่ะมันต้องใช้เอกสารที่แนบมาคือใบเสร็จของมัธยม6ของใบเสร็จของปริญญาตรีปี1เพื่อที่จะชี้แจงว่ามีการเรียนต่อปริญญาตรีปริญญาตรีจริงของชั้นปี1แต่ว่าปริญญาตรีปี2 3 4เนี่ยไม่ต้องใช้ใบเสร็จแต่ใช้แค่เกรดภาคเรียนที่1กับภาคเรียนที่2แต่ว่าทีนี้จะมีบางมหาลัยที่เกรดของภาคเรียนที่2เขายังไม่ออกก็ยังไม่สามารถที่จะเอาผลมาได้อย่างของที่พี่เขาบอกอะค่ะว่าใบเสร็จเนี่ยต้องใช้แนบในกรณีของขึ้นชั้นปีที่1ค่ะตรงนี้คือเขาบอกว่าเปิดเผยมาแนบได้ค่ะนั่นก็มีปัญหาจริงใช่ค่ะมีปัญหาของชั้นปริญญาตรีเพราะว่าไม่มีคนเรียนใช่ค่ะแต่ในของชั้นประถมมัธยมอย่างเงี้ยยังไม่มีปัญหาค่ะโอเคงั้นตั้งเกณฑ์ที่จะได้รับก็ควรจะได้พิจารณาเช่นกันค่ะคือเราคงไม่อยู่ในเกณฑ์ที่จะประกันสวัสดิการก็รับพิจารณาทุกคนเลยค่ะเพียงแต่ว่าช่วงนี้เราจะรอรวบรวมให้เองให้สมัครเพราะว่าขอให้ไปอ่านในใบสมัครนะคะไม่ว่าส่งเสริมไม่ว่าเรื่องของดีเด่นอะไรก็ตามบางทีรายละเอียดที่ในใบประกาศโดยที่ทางสังคมประกาศอาจจะไม่ครบถ้วน 100%คือเราแก้ใบสมัครตลอดเวลาเลยเพราะว่าถึงเอาเรื่อง AEC เข้ามาด้วยนะคะโอเคไม่ยื่นมาเลยนะเดี๋ยวเราเขายังหลักฐานไม่ได้ดิพี่หลักฐานก็ยื่นไม่ได้เนี่ยยื่นแล้วที่นะคะเจ้าหน้าที่แจ้งบอกว่าให้พายื่นภายในวันที่30ก่อนแล้วถ้าเอกสารที่ครบหรือว่ายังไม่ครบยังไงเราจะพิจารณาอีกทีคือไม่เกินวันที่10 กรกฎาคม10ก็ยังไม่มีหลักฐานใช่ไหมก็คือตรงนี้ค่ะคือปัญหาว่าถึงวันที่10เนี่ยมันยังไม่มีหลักฐานแต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่ศิริราชหรือว่าสาขาอื่นเขาไม่ได้ตีกลับนะคะคือบอกว่าให้มายื่นไว้ก่อนคือให้พี่เขามายื่นภายในวันที่30 มิถุนาแต่ว่าเอกสารสามารถยื่นเพิ่มเติมคือวันที่10 กรกฎาคมแต่ปัญหาคือเอกสารมันไม่ได้ถึงวันที่10คือมันต้องยื่นออกไปค่ะเอกสารค่ะที่จะครบที่ผ่านมาในปีที่แล้วนี่ไม่ครบแล้วก็รอจนท่านเลยเดทไลน์ไปแล้วเรายังให้อยู่เลยเพียงแต่ว่าเราไม่ตัดสินของทุกคนนะคะเพราะที่ผ่านมาปีที่แล้วมีเยอะมากเลยที่ไม่ครบแต่เราก็พยายามอนุโลมให้ไม่เฉพาะที่ศิริราชเลยก็เยอะผมมองนี้ได้ไหมผมมองนี้ว่ากรรมการสวัสดิการคงต้องไฟนอลกันนิดหนึ่งแล้วล่ะครับนะฮะ1ไฟนอลว่างั้นเจ้าที่เนี่ยรับใบสมัครทุกคนแม้ถ้าคิดว่าจะสื่อสารถึงเจ้าที่นะเจ้าที่รับใบสมัครของการยื่นทุกคนแม้ว่าหลักฐานจะไม่ครบนั่นเกิดที่1นะฮะอันที่2เปิดลำต้นได้ลายเกิน10 กรกฎาคมสมมตินะนั้น10 กรกฎาคมเนี่ยเข้าใจว่าตอนนี้ทุกคนยอมรับแล้วว่าถ้าเป็นการขึ้นปี1ของมหาวิทยาลัยคนที่อยู่ในกลุ่มนี้จะไม่มีหลักฐานมาครบถึงแม้จะ10 กรกฎาคมก็ตามถูกไหมอันนี้ยืนนะนั้นถามว่าถ้าเกิดเข้าได้หลักฐาน15 สิงหาซึ่งต่างจาก10 กรกฎาคม1 เดือนกรรมการจะว่าไงกรรมการจะตอบว่าหลักการก็ยังคงต้องตอบว่าถ้าสมาชิกคนนั้นมีสิทธิ์เขาก็ควรจะได้สิทธิ์เท่านั้นเองครับนะฮะถ้าด้วยแล้วมันได้ปัญหามันไม่ได้เป็นเขาไม่ได้เป็นก่อเกิดปัญหาด้วย
ปัญหามันเกิดจากระบบ AEC จากระบบการรับเข้าใหม่ของมหาวิทยาลัยนะครับนั้นผมมองว่าในมุมมองของสากลเองเราทำเพื่อสมาชิกอยู่แล้วครับเงินทองไม่ใช่กระต่อของเราถ้าเข้าเกณฑ์แล้วมีสิทธิ์ผมคิดว่าคุณจะได้ถ้าอย่างนั้นนะครับโอเคแยกชั้นปี 1ออกมาพิจารณาต่างหากเดือนสิงหาก็จะได้เลยถ้าอย่างนั้นทำได้เลยถูกไหมฮะคือไม่ต้องมาเข้าบัญชีรับเงินโอนเข้าบัญชีจบผมว่าทำได้นะฮะเราเป็นองค์กรที่ flexible ถ้าคิดว่าโอเคแยกกลุ่มปี 1ออกมาสมาชิกที่ยื่นกลุ่มปี 1แยกไปเลยแล้วก็คุยกันที15 สิงหาก็ได้ผมมองว่ามันก็ทำได้อย่า strict to the rule มากนักนะครับเพราะผมมองว่ามันก็เป็นความที่ใหญ่แยกกลุ่มนี้มาถ้าคุณอยากให้เสร็จไปจะออกพิธีแยกมอบเพิ่มนะฮะไอ้กลุ่มปี 1เหรอจะผมขึ้นมามอบอีกรอบนึงผมไม่ซีเรียสนะฮะผมไม่ซีเรียสแต่ทีเนี่ยสมาชิกไม่ค่อยมารับหรอกก็โอนเข้าบัญชีไปก็จบนะผมฝากกรรมการด้วยนะครับนะฮะผมว่าคือใจนักพิธีกรรมการจริงๆเราก็ประชุมกันล่าสุดเนี่ยเราประชุมกันว่าเราจะขอดูยอดจำนวนคนที่เรียนที่มหาวิทยาลัยที่มี AEC เปิดเราเลยจะอาจจะแยกออกมาคือเราได้คุยกันเรื่องนี้แล้วนะเพียงแต่ว่าพอดีมันติดขัดตรงที่เรื่องรับเอกสารเนี่ยแต่เราได้คุยกันแล้วก็ต้องสื่อสารเจ้าหน้าที่ครับนะฝ่ายเจ้าหน้าที่แล้วกันนะวันนี้มาละฝ่ายเจ้าหน้าที่สำหรับทุกท่านแล้วกันว่านโยบายกรรมการสวัสดิการบอกว่ารับเอกสารทุกคนนะครับรับเอกสารทุกคนให้รู้ว่าใครเป็นชั้นปีไหนเพื่อจะได้แยกกลุ่มออกมาได้เท่านั้นเองนะครับโอเคคำถามอื่นมีไหมก็ดีเนาะเห็นไหมแม่ถามแล้วก็ดีนะกรรมการวันนี้บอกเลยตอนนี้ทุกคนมันไม่แน่นอนเท่ากันหมดถูกไหมฮะแล้วตอนนี้ลูกจ้างชั่วคราวถ้ามีสินทรัพย์ถ้ามีบ้านมีที่ดินอยากจะมาพูดกับเราก็ถือว่าโอเคเพราะในมุมมองสากลเรามองว่าทรัพย์สินเรามันเป็นตัวค้ำมันอยู่ถูกไหมฮะไม่เกี่ยวกับสถานะการจ้างแต่นั่นเองเชิญครับเชิญคำถามครับเชิญคำถามมหาลัยนี่เป็นรายจริงแล้วแล้วทีเนี้ยเขาก็กำหนดว่าเกรดต้อง3ขึ้นไปทีนี้จะบอกว่าค่ะต้อง3ขึ้นไปแล้วต้องไปรับทุนส่งเสริมอย่างเดียวถ้าทุนส่งเสริมไม่ถึง3ก็จะไม่ได้ทุนอุดหนุนเพราะทุกทีลูกก็จะขอทุนอุดหนุนมาตลอดนะคะและทีเนี้ยบอกขึ้นมหาลัยเขาก็จะมีกฎเกณฑ์ทีนี้อยากจะถามว่าในเมื่อให้สิทธิ์ลดเกรดลงมาหน่อยได้ไหมคะเพราะว่ามหาลัยมันได้ยากนะคะคือเกรดถึง3นะคะนี่คือปี2ปีใช่ไหมปี 1ขึ้นปี2ใช่เกรดมหาลัยมันไม่ถึงหน่อยอะค่ะลูกมันไม่ค่อยขยันใช่ไหมลูกเรียนไม่เก่งขนาดนั้นค่ะผมเข้าใจนี้ครับ2เราก็ให้เลยนะ2เราก็ให้นะแต่เราก็มองว่าเฮ้ยคือถ้าให้ทุกคนที่คะแนนต่ำๆเนี่ยมันเหมือนไม่มีแรงกระตุ้นให้ลูกสุดที่รักของเราเนี่ยขยันทำนองนั้นนะเงินก็ไม่ได้มากถูกไหมเงินมัน1,500 2,000เงินไม่ได้มากนะครับนะฮะบอกลูกสิฮะถ้าเธอไม่ขยันเนี่ยแม่ไม่ได้เงิน 2,000 บาทจากสากลนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเชิญครับเชิญคำถามครับจะมีสวัสดิการในเรื่องของเหมือนกับเยี่ยมไข้อะไรประมาณนั้นใช่ไหมอันนี้ไม่ทราบแต่นี่ว่า 3,000 บาทมีหลายคิดว่าหนูก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่ทราบและหลายคนมีใครทราบบ้างคะในนี้ว่าไม่เคยทราบเลยนะคะนั่นคือประเด็นใช่ไหมมีคนไม่ทราบเยอะทราบแต่ก็น่าจะน้อยนะคะซึ่งประเด็นนี้มองว่าทำอย่างไรให้สมาชิกได้ทราบถึงนี้เพราะก็มีน้องที่งานอยู่เหมือนกันซึ่งเขาป่วยมาแล้วแต่เกินกำหนดที่ว่าจะต้องยื่นเอกสารอย่างนี้ทำอย่างไรเพื่อจะได้สิทธินั้นเพราะจริงสิ่งนี้ไม่มีใครอยากได้หรอกค่ะแต่เมื่อเป็นไปแล้วก็น่าจะได้เช่นกันเนี่ยกองทุนสวัสดิการสุขภาพในสมาชิกใช่ไหมฮะค่ะปีที่แล้วจ่ายไป 700,000 บาท 750,000 บาทเราให้กำหนดยื่นเข้าใจว่าเริ่มเป็น1 ปีแล้วมั้งใช่ป่ะเราให้กำหนดยื่นเป็น1 ปีแล้วนะตอนนี้เรา80 วันค่ะหลังจากป่วย1 ปี180 วันหลังจากป่วย1 ปีคือตอนเดินมา3 เดือนแล้ว6 เดือนแล้วเราก็บอกมีสมาชิกที่มายื่นเนี่ยเลทกว่า3 เดือนป่วยแต่ว่าน้องที่งานป่วยแต่มีประเด็นหนึ่งคือว่าในเรื่องสวัสดิการเนี่ยเห็นว่าจะต้องรอโรงพยาบาลเท่านั้น4 วัน3 คืน4 วัน 3 คืนแต่นี่เกิดตอนนี้การแพทย์ทันสมัยบางครั้งเนี่ยการรักษาตัวอย่างเรื่องลอกตาหรือผ่าตัดตาอาจจะไม่ต้องแอดมิดแต่อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่แค่ไปหาหมอแล้วกลับอันนี้น่าจะมีด้วยหรือไม่ใช่เพราะการแพทย์ทันสมัยไงคะแต่ต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะตรงนี้จะได้หรือไม่คะหรือประเด็นอื่นที่เป็นในลักษณะนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณค่ะฝากข้อคิดเห็นมาโอเคละก็จะมีคอนดิชันหลายๆคอนดิชันที่สมาชิกอยากว่าเพิ่มตรงนั้นหน่อยเพิ่มตรงนี้หน่อยเพิ่มตรงนั้นหน่อยนะฮะซึ่งจริงๆก็แล้วแต่กรรมการนะครับแล้วแต่กรรมการว่ากรรมการจะยินดีเห็นว่าเรียนให้ทราบนะครับเห็นว่ามันสำคัญเห็นว่ามันจำเป็นแล้วก็ต้องมองว่า
อยากให้มองตรงนี้ว่าสวัสดิการพวกนี้ก็จะเป็นเงินตรงนี้ที่เอาไปกระจายให้นะฮะเอาไปกระจายให้อยู่นะครับก็ถ้าคิดว่าคอนดิชันไหนไม่สมเหตุสมผลก็ทำเรื่องเสนอมากรรมการก็จะพิจารณาให้ฝากไว้ตรงนี้มันเปลี่ยนแปลงได้แต่อย่าให้ภาพเป็นการแจกเงินเท่านั้นเองนะฮะอย่าให้ภาพเป็นการว่าทุกคอนดิชันฉันให้หมดเลยงั้นสหกรณ์ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันละแล้วต้องมองภาพนะคนโสดก็ฉันอยากจะได้คนโสดบ้างอะไรเงี้ยแต่งงานฉันก็อยากจะได้บ้านอะไรเงี้ยถูกไหมฮะงั้นอยากให้มองภาพอย่างนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นอะไรที่เป็นคอนดิชันที่กำหนดไปแล้วไม่ได้เนี่ยนี่โอเคกฎเกณฑ์พวกนี้เปลี่ยนได้ระเบียบพวกนี้เปลี่ยนได้กรรมการคุยกันคิดว่าในยุคสมัยหนึ่งไม่เหมาะสมเห็นไหมอย่างเรื่องบำนาญเราก็เพิ่งเพิ่มมาเมื่อเห็นไหมฮะเห็นบำนาญไหมฮะ5พิเศษในปีนี้ซึ่งเป็นปีแรกซึ่งเราจะให้ทุนเพราะเรื่องนี้จะไม่มีเกรดไม่มีอะไรแต่เราจะเก็บไว้พิจารณาเพื่อที่จะรวบรวมว่าในปีนี้เด็กพิเศษจะมีประมาณสักเท่าไหร่คงจะพิจารณาอาจจะพร้อมๆกับทางที่ของอะไรที่เกิดเพราะฉะนั้นใครมีลูกที่มีเป็นเด็กพิเศษก็จะจ่ายเยอะมากเด็กพิเศษก็จะจ่ายเยอะมากเป็นประธานพิธีและกล่าวเปิดรายงานการสัมมนาในครั้งนี้และหวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้ในเรื่องของสหกรณ์ไปไม่มากก็น้อยนะคะขณะนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านอาจารย์อีกครั้งค่ะทุกท่านไปที่ห้องล็อบบี้นะคะเพื่อรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันแล้วกลับมาพบกันที่นี่อีกครั้งนะคะในเวลาบ่ายโมงตรงนะคะอย่าเลทนะคะขอบคุณค่ะเรียนเชิญค่ะกับเรียนท่านอาจารย์หมอวิโรจน์อาจารย์หมอวรชัยคณาจารย์บุคลากรของมหาวิทยาลัยมหิดลและกรรมการสหกรณ์ของมหาวิทยาลัยมหิดลที่เคารพครับวันนี้ต้องขอบคุณทางสหกรณ์ที่ให้เกียรติเชิญผมมาพูดคุยให้ฟังในวันนี้ขอออกตัวนะครับว่าวันนี้ไม่ได้มาสอนแต่วันนี้มาแบ่งปันประสบการณ์ที่ตัวเองทำมาตลอดระยะเวลา38ปี40ปีอยากจะบอกว่าสิ่งที่ตัวเองทำมานั้นบวกกับสิ่งที่ตัวเองรู้แล้วไปบอกคนอื่นแล้วตัวเองก็เอามาทำกับตัวเองมันก็เกิดมรรคผลพอเกิดมรรคผลปุ๊บก็อยากจะแบ่งปันแล้วก็แชร์ในสิ่งที่หลายคนรู้แต่รู้ไม่จริงหลายคนรู้แล้วเอาไปทำกับตัวเองไม่ได้หลายคนไม่รู้เลยก็เลยไม่ได้ทำว่าจะเลิกได้ประมาณสักบ่าย3 โมงนะครับเพราะว่าเราจะได้ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นวันนี้จะมาบอกทุกๆคนที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ของมหาวิทยาลัยมหิดลว่าวันนี้หลังจากฟังผมแล้วเอาไปคิดต่อแล้วถามตัวเองว่าเงินที่เราไปฝากไว้ที่สหกรณ์นั้นเรามีโอกาสจะได้ใช้ไหมบุคลากรด้านแพทย์เป็นบุคลากรท็อปเบรนที่เราต้องเคารพและยกย่องเพราะเป็นบุคคลที่เสียสละเพื่อทำความสุขให้คนอื่นแต่บางครั้งก็ลืมนึกถึงตัวเองงานวิจัยหลายชิ้นอาจารย์วรชัยสนับสนุนผมหน่อยว่าเขาบอกว่าอาชีพที่ทำให้คนอายุสั้นมากที่สุดคือความเป็นหมอนะฮะเขาบอกว่าหมอเนี่ยทุกคนคำนวณอายุร่างกายให้เป็นอายุจริงไม่ต้องคำนวณทุกคนรู้ว่าเท่าไหร่ทุกคนรู้ตัวเองหมดแล้วมันมีอายุอยู่2 แบบก็คือ birth age กับ biophysical ageอายุจริงของเรารู้แต่อายุร่างกายเนี่ยเรามักไม่ค่อยรู้ผมจะบอกว่าอายุร่างกายมันเป็นตัวทำนายอนาคตมันเป็นตัวทำนายชีวิตที่เหลืออยู่ของพวกเราอายุร่างกายมันคือหมอดูที่เป็นวิทยาศาสตร์อายุร่างกายมันพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์มันมี evidence อายุร่างกายของใครออกมาแล้วมันจะเป็นตัวทำนายอนาคตว่าชีวิตของคุณจะอยู่อย่างไรคุณจะวิ่งหนีมะเร็งทันไหมคุณจะสโตรกหรือเปล่า
ตัวเขากินเหล้าสูบบุหรี่เมาหัวลาน้ำใช้ชีวิตเปลืองมาก นอนดึกแล้วไม่ดูแลตัวเองตอนจบมาทำงานแล้วก็ยังคบกันอยู่แล้วเราก็บอกเราอยู่กรมอนามัยเอาหนังสือเอาตำราให้อ่านไม่ทำแล้วในที่สุดเกษียณพร้อมกันลูกไม่ค่อยดูแลมันเป็นข้อจูงลูกมันคอนทราสต์กันมากเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะบอกว่า emergency aging นะฮะคือไม่เจอกันมา2 ปีหลังเกษียณแล้วตายแล้วทำไมปล่อยตัวอย่างนั้นคือ60แล้วคิดว่าตัวเองแก่มากคืองอมเยอะเลยเริ่มจะมาดู biophysical age เพื่อจะทำเป็นตัว prevention ให้คนนั้นดูตัวเองและป้องกันตัวเองให้ได้วิธีการหาง่ายนิดเดียวเขาเอา2 อย่างไปเป็นสกอร์แล้วเอามารวมกันสกอร์แรกก็คือพฤติกรรมสุขภาพสกอร์ที่2ก็คือผลเลือดพฤติกรรมสุขภาพเขาหาอายุร่างกายผมก็ถามผมว่าอาจารย์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาจารย์กินอาหารครบ5 หมู่ไหมอาจารย์กินผักพอไหมอาจารย์กินน้ำอัดลมขนมหวานไหมเวลาอาจารย์กินทุเรียนอาจารย์กินกี่ภูคือเขาจะถามอาจารย์กินหวานมันเค็มหรือเปล่าละเอียดยิบเลย20 กว่าข้อแล้วก็ติ๊กแล้วออกมาเป็นสกอร์คะแนนแล้วก็วิ่งหน้าบ้านผมการออกกำลังกายกับผมกลายเป็นชีวิตประจำวันตื่นเช้ามาต้องแปรงฟันฉันใดการออกกำลังกายของผมสัปดาห์หนึ่ง4 วันผมต้องทำให้ได้ฉันนั้นมันเป็นยาเสพติดอาจารย์หมอวิโรจน์มีที่นั่งไหมครับเชิญครับผมว่าอาจารย์ผมจะปล้ำอาจารย์คนแรกเลยแหละคราวนี้เนี่ยสุดท้ายใครดูจะเป็นใครนะฮะผมกำลังพูดถึงอายุร่างกายของอาจารย์หมอวิโรจน์อายุร่างกายของคนเรามันหาได้และมันเอาไปเปรียบเทียบกับอายุจริงอันแรกพฤติกรรมการกินอันที่2พฤติกรรมการออกกำลังกายณวันนี้อย่าพูดคำว่าออกกำลังกายณวันนี้เราชอบพูดคำว่า PA physical activity มากกว่า exercise เพราะฉะนั้นเสร็จมีคำถามไหมครับจะมีเลยเนาะเพราะมันบอกไปหมดแล้วเอายังไงดีถ้าสั่งซื้อแล้วยังไงสั่งซื้อแล้วก็ผมก็จะไปไว้ที่สหกรณ์แล้วก็มารับเอาหรือจะทำ address หรือจะยังไงคุณเพนสีเอาไงดีเพราะว่าหนังสือมันก็อยู่กรุงเทพนั่นแหละนะครับแล้วก็ใครอยากได้ก็ใครอยากจะซื้อหรือถ้าอยากจะซื้อเล่มเดียวเล่มนี้ยังมีขายอยู่ตามร้านขายหนังสือแต่2 เล่มนี้ไม่มีแล้วหมดแล้วนะครับก็สั่งซื้อได้นะครับจากการเชิญครับอยากกินปลาหรือว่าปลาทอดเป็นหมดเลยครับทำยังไงดีครับขอบคุณครับปลามันทอดกันหมดเลยปลาที่ไม่ทอดมีไหมปลาน้ำจิ้มแจ่วเนาะปลาที่อยู่ในต้มยำปลาใช่ปลาช่อนเผาปลาช่อนอบเกลือตอนนี้ผมชอบมากที่สุดเลยคือปลากาแฟจะปวดหัวใช่ไม่ต้องเลิกกินต่อไปแต่อย่าเกิน2และเป็นกาแฟดำดีที่สุดหรือถ้าจะใส่น้ำตาลก็ใส่นิดเดียวแต่ถ้าคุณจะกินกาแฟตอนเช้าผมแนะนำให้ใส่นมผงมันจะได้ประโยชน์มันไม่อร่อยผมรู้อย่าไปใส่ครีมเทียมตอนนี้พบแล้วว่ามันคือทรานส์แฟตผมถูกถามมากที่สุดระยะ 2-3 วันที่ผ่านมาเมื่อเช้าผมก็ออกวิทยุทรานส์แฟตกินเข้าไปมากแล้วมันก็คือโรคหัวใจหลอดเลือดทรานส์แฟตในประเทศไทยตอนนี้มีอยู่ในเนยขาวในครีมเทียมมาการีนในขนมพวกคุกกี้พวกโดนัทขนมพายพวกนี้บอกลูกกินน้อยๆหน่อยลดได้กี่กิโลละ6 กิโลเยี่ยมมากทำต่อไปเนี่ยทั้งนั้นเลยเนาะพยายามผมไม่มองอาจารย์หมอวิโรจน์นะมองข้ามอาจารย์หมอวิโรจน์ละเชิญครับอาจารย์อาจารย์คะเรียนถามนิดนึงว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ตอนนี้เนี่ยกำลังดังมากระหว่างข้าวไรซ์เบอร์รี่กับข้าวกล้องอันไหนจะประโยชน์มากกว่ากัน ขอบคุณครับอาจารย์เป็นคำถามที่ผมถูกถามทุกเวทีเลยไรซ์เบอร์รี่เป็นพันธุ์ข้าวที่เราภาคภูมิใจมากกับคนไทยที่บรีดพันธุ์มันขึ้นมา
แล้วปรากฏว่าโฟเลตและเหล็กแคลเซียมเยอะมากอาจารย์เยอะจริงๆอาจารย์ต้องยอมรับว่าคุณค่าทางโภชนาการสูงแต่มันแพงใช่มันแพงแต่หลายคนบอกฉันจะซื้อสุขภาพหลายคนบอกกินไม่ได้เพราะมันดำแต่คุณค่าทางโภชนาการเยอะจริงๆถามว่าเอามาเทียบกับข้าวกล้องผมลืมบอกอาจารย์ไปว่าความหมายของข้าวกล้องคือข้าวอะไรก็แล้วแต่ที่สีครั้งเดียวแล้วก็จบข้าวหอมดินข้าวสังหยดหรือข้าวกล่ำหรือข้าวดำอะไรก็แล้วแต่ที่ข้างในมันเป็นสีดำแล้วเอามาสี3 ครั้งไม่ใช่ข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็เหมือนกันถ้าเอาไปสี3 ครั้งไม่ใช่ข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่กล้องจะต้องสีครั้งเดียวความหมายของข้าวกล้องคือสีครั้งเดียวเพราะนั้นข้าวเป็นสีเรารู้ว่าเป็นข้าวกล้องหมดพวกเราเข้าใจผิดกันแต่นี้ถ้าเทียบระหว่างไรซ์เบอร์รี่กับข้าวกล้องอันไหนดีกว่ากันต้องเป็นไรซ์เบอร์รี่ดีกว่าแน่ในแง่ของคุณค่าทางโภชนาการแต่ข้าวกล้องมันก็มีสารอาหารหลายตัวอยู่แต่ถ้าจะเทียบกับพวกโฟเลตพวกธาตุเหล็กและวิตามินหลายตัวแล้วไรซ์เบอร์รี่จะสูงกว่านะครับหลายบ้านเอาไปป่นก็ไปป่นบ้านผมก็ป่นอยู่ไรซ์เบอร์รี่ป่นกับข้าวกล้องนะครับคือเรื่องข้าวเป็นเรื่องใหญ่มากนะคะเขาสีกี่ครั้งนะคะเราจะทราบได้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจอาจารย์ผมจะไปหาคำตอบให้อาจารย์แต่ว่าผมลองถามคนที่อยู่กรมการข้าวกับอาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คิดต่อแล้วลองเอาไปทำดูผมมั่นใจว่าเราจะได้สิ่งดีๆให้กับชีวิตขอบคุณและสวัสดีครับอันหนึ่งนะครับผมเข้าใจว่ามื้อเย็นต้องกินแบบยาจกใช่ไหมครับนะฮะตอนนี้เราเป็นแบบราชาหรือยาจกผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ข้างนอกของบางอย่างก็หมดไปแล้วนะฮะก็กล่าวต้อนรับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับกล่าวรับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะฮะจริงๆแล้วพิธีเปิดคงไม่ได้มีอะไรมากที่จะต้องเปิดพวกเรากินกันไปเกือบจะหมดแล้วนะครับแต่ฝากว่าคืนนี้อยากให้เป็นคืนของพวกเรานะครับคืนของทางเจ้าหน้าที่ทางบุคลากรที่นั่นมานะฮะแล้วก็เมื่อกี้ผมถามกรรมการบางท่านว่าคนที่มาตรงนี้วัยมันวัยไหนวะนะฮะดูแล้วมันก็วัยเด็กๆทั้งนั้นเนาะนะคืนนี้ยกให้เป็นคืนของพวกเรานะฮะมีนักดนตรีมีนักร้องแล้วก็ทุกทีเวลาเราไปดูคอนเสิร์ตเราต้องมาเยอะๆกันตรงนี้ถูกไหมแล้วกระโดดยกมือนะผมก็เห็นอยู่นะผมไม่อินนะต้องบอกว่าเวลาไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยไม่เคยไปกระโดดเยอะๆจนนักร้องมันบ่นแล้วว่าเฮ้ยทำไมโต๊ะนี้ไม่ลงไปกระโดดนะครับก็ฝากด้วยนะฮะจะเลิกกันกี่โมงเดี๋ยวแล้วแต่ก็คิดว่าขอให้กินมีความสุขนะครับขอพีทนะฮะพวกเราจะต้องถูกพีทอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็พักผ่อนได้แล้วนี้ค่อยกลับนะครับก็คงไม่มีอะไรเปิดนะครับสุดท้ายก็คืองานนี้จัดได้โดยเงินของขอบคุณครับงั้นผู้หญิงกับผู้ชายเสมอภาคกันดีไหมคะนะผู้หญิงกับผู้ชายเสมอภาคกันดีนะคะว่าไปทางนี้ไปเราไม่ถึงมือเห็นใจนะเอาเริ่มเลยไหมคะหรือว่างั้นทุกคนนะคะเป็นคนละ2 ครั้งเอาครั้งที่คะแนนมากที่สุดลองรอบแรกก่อนถ้าไม่ได้รอบ2มีสิทธิ์เลือกค่ะมีสิทธิ์เลือกค่ะเลือกครั้งที่คะแนนมากที่สุดนะคะคุณป้องเลยค่ะป้องวันนี้เราจะไม่ดีกันละโดนไม่โดนถ้าไม่โดนนี่บอกว่าโอ้วันนี้ผมทานเบียร์เนี่ยขึ้นเร็วเลยโดนไม่โดนเสียงกองเชียร์โดนไม่โดนเชียร์นะโดนไม่โดน60นะคะ60ยืนรอก่อนถ้ามีใครมากกว่า60เรากลับเข้าที่ค่ะคุณสราวันนะคะนิดนึงค่ะเบาไปหน่อย20เราอยู่ค่ะ20กลับไปนั่งที่1หรอ1 2 3นิดนึงกันสติกันค่ะเชิญกลับบ้านไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวไปวางแผนใหม่กันค่ะไปวางแผนใหม่เดี๋ยวรอเกมที่2คุณกุ้งนะคะคุณกุ้งตั้งก่อนตั้งใจต้องส่งมาเลยนี่ค่ะตัวเองคุณกุ้งเขาได้ต้องร้อยนึงแน่ยังค่ะเผื่อมีใครมา100ต้องมาชิงกันอีกรอบหนึ่งไงคะนะคะต่อไปค่ะรบกวนเชิญคุณแป้งค่ะคุณแป้งเอาได้100นึงนะเดี๋ยวเราต้องมาแข่งกับคุณกุ้งใหม่คุณแป้งบอกว่าอ่อยก่อนให้คุณกุ้งเขาไปก่อนขอบคุณค่ะคุณโอ๋ค่ะค่ะพี่อนุค่ะคุณโอ๋จากคณะเภสัชนะคะคนนี้ติดต่อกันมานานแล้วค่ะคิมเบอรี่ใครคิมเบอรี่แห่งบัค1เมื่อคืนถ่ายหนังหนักไปหน่อยนะคะต้องขออภัยด้วยยังถ่าย100ยังอยู่โอ้อาจจะสู้พี่ผู้หญิงได้ไหมมีใครจะมาท้าดวลอีกไหมคะพอดีรางวัลเหลือค่ะมีใครสนใจจะออกมาประลองอีกไหมคะวันนี้ใครที่มั่นใจเชิญออกมาเลยค่ะรุ่งนะคะจากสำนักงานอธิการค่ะนิดนึงว้าวรู้สึกจะกลับบ้านกันไปหมดเลยมีคนใหม่มานะคะ3รางวัลนะคะมีคนใหม่มาได้ค่ะไม่ต้องรอค่ะเอาจริงเลยแบบค่ะงั้นเราตรงนี้สูงนิดนึงของรางวัลของเราเนี่ยได้ไปแล้วจะอบอุ่นมากเลยค่ะเป็นเสื้อเอาไว้ใส่จ็อกกิ้งได้เหมือนที่พิธีกรพูดไปเมื่อวันนี้ค่ะที่วันน้ำหนักก็จะลดลงแล้วนะคะพร้อมหรือยังคะนะพร้อมนะคะพี่ยัง1 ถึง 3นะคะหวานโถโอเคตื่นเต้นหน่อยค่ะ3เริ่มเลยค่ะพยายามเลยค่ะวันนี้ไม่มีมิตรค่ะไม่มีมิตรค่ะเดี่ยวของเพื่อนเอาใจเลยนะคะพยายามนะคะมาสาวเลยนะคะนะครับใส่กันครับให้เรือ3 คนสุดท้ายนะครับ3 คนสุดท้ายนะครับ
นะครับตีวงแคบเลยนะครับตีวงแคบเลยครับผู้ปู่จะได้แตกวันนี้นะครับไม่แตกคืนนี้นะครับตีวงแคบเลยนะครับอันนี้เราตีแล้วนะครับไปแตกแล้วออกเลยนะครับอันนี้รุ่นเข้ามาหน่อยทีรุ่นเข้ามาหน่อยได้นะครับจุดทุกหมายของผมเพื่อให้ทีรุ่นแตกไปก่อนนะครับเหลืออีก2 ท่านนะครับจุดไอ4นะครับ5นะครับเอาเลยนะครับถ้าใครอยู่กันที่โดนนั่นพอแล้วจุดทุกหมายโดนแล้วเกี่ยวไปเกี่ยวเรายังไม่ได้ยินเสียงแตกนะครับใครจะแตกก่อนนะครับการนี้ต้องเกี่ยวไปเอาเลือกขาวคู่เหยียบนะครับอย่าทีมตูนอย่าหยุดเฉยนะครับอย่าสุดนะครับอะไรครับเอาบ้านแกอย่าเผลอหลังอย่าเผลอถูกทั้งหลังเหลือคนเดียวนะครับเหลือคนเดียวที่จะต้องออกจากเกมนี้นะครับใครจะเป็นผู้ออกนะครับเหยียบนะครับเหยียบเอายกขาไว้เป็นไงกว่าจะได้กระเป๋านี้เกิดเป็นยังไงนี่คือจะบอกว่าพี่น้องที่ก่อนโน้ตเพื่อนๆนะคะ